ที่ฉันยอมทุกการกระทำไม่ว่าจะต้องเจ็บช้ำขนาดไหนเป็นเพราะอะไรฉันคิดว่าตัวเธอเองก็คงรู้เพราะว่าเธอคือดวงใจเจ้าคนดีของหัวใจที่ฉันยอมทุกถ้อยว่าจะทุกคำแรงๆที่เธอพูดกับฉันเป็นเพราะอะไรฉันคิดว่าตัวเธอเองก็คงรู้แม้ฉันต้องเจ็บหัวใจแต่เพราะว่าเธอคือดวงใจของฉันจึงยอมผมไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะครับเรื่องนี้คือผมไม่กล้าเล่าให้ใครฟังจริงคือหลายครั้งครับที่คิดจะขึ้นไปที่ขึ้นไปแล้วด้วยซ้ำขึ้นไปดาดฟ้าคอนโดแล้วอะไรเงี้ยครับก็จะไปแล้วจริงๆแบบยืนอยู่ตรงขอบตึกแล้วครับแบบว่าถ้าลมพัดนิดเดียวแล้วก็ไปแล้วครับสวัสดีครับผมแพทริกนันดานะครับช่วงนี้สบายๆนะครับก็อยู่ที่ทะเลครับส่วนมากอยู่บ้านที่ทะเลไม่ค่อยได้อยู่ในเมืองเท่าไหร่เพราะว่าชอบอยู่ที่ทะเลความสงบอะไรเงี้ยครับใช่มันเงียบดีจริงๆเหมือนเป็นบ้านของครอบครัวครับคุณปู่สร้างบ้านไว้ตั้งแต่เด็กแล้วครับผมตอนสมัยเด็กก็จะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันที่บ้านที่ประจวบเนี่ยครับแล้วก็ผมก็ชอบไปปั่นจักรยานแบบรอบภูเขาอะไรพวกนี้ครับชอบไปเดินที่ชายหาดไปเข้าป่าขึ้นเขาอะไรเงี้ยฮะก็ชอบความธรรมชาติชอบธรรมชาติตั้งแต่เด็กแล้วครับไลฟ์สไตล์ผมในวัยนี้ไม่มีอะไรมากครับตื่นมาสั่งกาแฟอ่านหนังสือก่อนแป๊บนึงแล้วก็ออกไปฟิตเนสเสร็จกลับมาอัดเพลงซ้อมดนตรีครับผมเล่นกับหมาอยู่ที่บ้านจะเป็นอย่างนี้ซะมากกว่าครับทุกวันนี้ใช่ไม่ได้เที่ยวหรือว่าปาร์ตี้เหมือนสมัยที่วัยรุ่นตอนแรกๆแล้วครับผมมันเป็นเหมือนเราอยู่ในจุดที่เราแฮปปี้ขึ้นนะครับซึ่งผมก็ไม่นึกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เหมือนพอเราหันหลังให้ไลฟ์สไตล์เดิมๆหันหลังให้ปาร์ตี้หรือว่าการเที่ยวมากๆเนี่ยครับชีวิตมันก็ดีขึ้นไปหมดเลยเรามีสมาธิอยู่กับตัวเองมากขึ้นเราคิดงานเราครีเอทีฟอะไรได้มากขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้เสียแรงหรือว่าสมาธิไปกับการออกไปเที่ยวสังสรรค์หรือว่าเที่ยวโคจรอะไรพวกนี้ครับหัวมันจะโล่งขึ้นนะถ้าถามผมสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้มากขึ้นนะครับตั้งแต่เก็บตัวอยู่บ้านมากขึ้นอ่านหนังสืออยู่กับครอบครัวเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยได้ทุกอย่างเลยก็เคยแบบว่าใช้ชีวิตในแบบที่วัยรุ่นส่วนมากใช้กันแล้วมันก็รู้สึกว่าหนักหน่วงไปสำหรับผมนิดนึงครับพูดได้เลยว่าเกินคุ้มแล้วผมรู้สึกว่าก็ใช้ไปค่อนข้างเลื่อยเปื่อยอยู่แล้วก็เสียสุขภาพไปเยอะครับก็ไม่อยากจะคือที่เรานี่คือไม่อยากสนับสนุนให้ใครใช้ชีวิตอย่างนั้นเลยเพราะว่ามันหนึ่งเลยคือมันเหนื่อยแล้วมันก็ไม่ได้ productive ขนาดนั้นนะครับผมชอบตัวเองตอนนี้ตรงที่ช่วงนี้คือพยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอเลยครับใช่ล่าสุดก็ได้ไปเรียนวาดรูปครับผมชอบฝึกทำพวกงาน abstract อะไรอย่างนี้ครับก็จะมีใช้สเปรย์พ่นสีใช้ผู้การใช้สีไม้ใช้คัตเตอร์กรีดเป็นทำเป็น texture อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเข้าไปดู IG ผมก็อาจจะมีเห็นกันอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับใช่ไม่ได้ลงเยอะครับเพิ่งมาเริ่มครับผมชอบการแสดงครับกับการวาดรูปมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่เหมือนเราไม่เก่งเราวาดรูปไม่เก่งเราแสดงไม่เก่งเราขี้อายอะไรเงี้ยครับมันก็เลยไม่กล้าทำมาจนโตจนได้ไปลองมีงานแสดงเข้ามาครับติดต่อมาเป็นงานแสดงชิ้นแรกเลยของผมก็ได้ไปเล่นแล้วก็โหเปิดโลกมากเลยครับพี่
เป็นประสบการณ์ใหม่มากๆเลยนะสำหรับผม มันยากมากเลยครับ ผมต้องไปเรียน acting ตอนต้นปี ตอนต้นปีที่ผมหายไปที่คนสงสัยผมหายไปไหนคือผมหายไปเรียน acting มาประมาณ 3-4 เดือนนะครับ แล้วก็มีเวิร์กช็อปกับทางกองอีก คือโอ้แล้วก็ท่องบทเยอะมากครับผม ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ก็ยากแต่ว่าสนุกครับ ถ้าเริ่มอันแรกเลยแพชชั่นแรกที่ผมมีเลยคือการร้องเพลงครับ เริ่มร้องเพลงตั้ง7 ขวบร้องเองครับร้องเองที่บ้านเหมือนคุณพ่อมีตอนนั้นมีโปรแกรม MP3 ในคอมครับเขาก็ใส่เพลงไว้นู่นนี่นั่นผมก็ไปกดฟังตั้งแต่7 ขวบอะไรเงี้ยก็นั่งฟังก็จะมีเพลงหนึ่งที่ผมชอบร้องทุกวันเลยเป็นเพลงของพี่เจมส์เรืองศักดิ์เพราะวันเวลาหรือหนทางไกลขอแค่ใจไม่เธอลืมกันเพลงนี้ผมแบบฟังตั้งแต่ตอน7 ขวบอะทุกวันนี้ก็ยังฟังอยู่เลยเหมือนเป็นเพลงแรกที่ผมหัดร้องตอนเด็กเพราะคือชอบเพลงนี้มาก ชอบเพลงนี้มากแล้วก็หัดร้องแล้วก็หัดร้องเพลงอื่นไปเรื่อยๆผมโตมาในบ้านที่เป็นฝรั่งเลี้ยงครับคุณปู่คุณย่าเป็นคนนิวซีแลนด์คุณปู่เป็นคนไทยแต่ว่าส่วนมากจะอยู่กับคุณย่าซะเยอะมากกว่าครับก็จะพูดอังกฤษที่บ้านตลอดครับผมจะพูดอังกฤษแต่แรกเลยใช่ครับพูดอังกฤษคุณย่าพูดไทยคุณปู่แล้วก็มันเหมือนเราได้เห็นชีวิตใน2 ด้านในด้านที่เป็นเวสเทิร์นของคุณย่าใช่ไหมครับแล้วก็ด้านของเอเชียนหรือไทยก็เป็นของคุณปู่อะไรเงี้ยครับก็จะมีอิทธิพลต่อผมเนี่ยทั้ง2 ทางเลยจริงๆก็มีการสู้รบกับคุณปู่คุณย่าเยอะครับตั้งแต่เด็กเลยจนเถียงกับคุณย่าจนคุณย่าร้องไห้เนี่ยก็มี เรื่องเรียนเรื่องอะไรพวกเนี้ยครับคือผมชอบเรียกว่าอะไรอะครับเป็นเด็กชอบตั้งคำถามตอนเด็กเขาก็จะยังไม่เก็ตว่าทำไมเราถึงชอบเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กแต่เขาก็ด้วยความผมว่าด้วย generation gap ด้วยความต่างทางวัยเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าการที่จะเอาดนตรีเป็นอาชีพหลักเนี่ยมันดูเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยครับคือคุณปู่ผมอะครับเขาอยากให้ผมไปเป็นนักบินใช่ครับเพราะว่าคุณปู่ทำงานที่การบินไทยเขาผมอยากให้เป็นนักบินผมก็บอกว่าไม่เอาผมบอกไม่เอาผมอยากเป็นนักร้องอะไรเงี้ยครับก็เถียงกันไปเถียงกันมาอย่างเงี้ยตลอดแล้วก็มีครั้งหนึ่งตอนประมาณม.1 ครับเพิ่งจบป.6 คุณปู่จะให้ผมย้ายโรงเรียนไปเข้าที่โรงเรียนสวนกุหลาบแถวบ้านครับผมตอนนั้นเรียนอยู่สารศาสตร์เอกตาโรงเรียนสารศาสตร์เอกตาเป็นโรงเรียนที่เล่นดนตรีเก่งมากครับเป็นโรงเรียนชั้นนำดังด้านดนตรีก็ตอนนั้นก็คุณปู่จะให้ไปสวนกุหลาบตอนนั้นผมประมาณ9หรือ10 ขวบเนี่ยแหละฮะตอนนั้นป.6 ครับผมแล้วก็คือก็เถียงกับคุณปู่ครับว่าผมไม่ไปผมไม่ย้ายโรงเรียนจะเล่นดนตรีที่โรงเรียนเก่าเนี่ยครับก็เถียงกันอย่างเงี้ยฮะผมจำได้เลยคือนั่งเถียงกันอยู่บนรถ ใช่คุณปู่บอกว่าเดี๋ยววันเสาร์นี้เดี๋ยวเราไปสอบนะที่สวนกุหลาบอะไรเงี้ยผมก็แบบไม่เอาไม่ไปอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ต้องไปแล้วพี่รู้ไหมผมทำไงผมเข้าไปมั่วข้อสอบหมดเลยไม่ทำเลยครับเพราะบอกแล้วว่าไม่ไปก็เข้าไปก็คือไปมั่วข้อสอบหมดเลยแล้วก็ไม่ติด ใช่ครับคือตั้งใจอยู่แล้วว่าแบบไม่ไปคือดื้ออย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเลยครับผมขอที่บ้านเรียนดนตรีพี่รู้ไหมปู่ผมพูดว่าอะไรเรียนไปทำไมดนตรีคำเดียวเลยต้องขอเรียนนะแล้วก็บอกไม่ให้เรียน ทุกคนในบ้านบอกว่าถ้าแพทริกจะเรียนดนตรีไม่มีใครออกเงินให้ไปเรียนนะคือยื่นคำขาดผมอย่างนี้เลยแล้วผมก็เลยบอกว่าโอเคผมไม่เรียนอะไรเลยทั้งนั้นจะไปทำเพลงละคือผมอยากทำเพลงตั้งแต่ม.6 แล้วครับแล้วทุกคนก็บอกว่าถ้าไม่เรียนก็ไม่ต้องอยู่ที่นี่ ผมก็เลยแล้วจะให้แพทริกทำยังไงแพทริกไปสอบม.รัฐโดนบังคับให้ไปสอบม.รัฐบาลเขาตอนนั้นโดนบังคับให้ไปสอบธรรมศาสตร์คณะสื่อสารมวลชนครับผม
วารสารสารสื่อสารมวลชน ไปสอบไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปเลย เพราะว่าไม่ได้อยากสอบ ติดแล้วก็ติดครับผม แล้วก็ต้องเข้าไปเรียน อันนี้คุณปู่คุณย่าก็อาจจะไม่รู้ครับ ผมอะเข้าเรียนน้อยมาก เพราะว่าแอบทำเพลงอยู่ที่ห้อง คือยังไงก็จะทำเพลงให้ได้อะครับ ขอโทษที่ไม่ไปเรียนนะครับผม เรียนจบครับ เรียนจบแล้วก็วิทยานิพนธ์ได้ A ด้วย A บวกด้วย คือผมอะไม่ค่อยเข้าเรียน แต่ว่าเราใช้วิธีการแบบว่าขอโน้ตจากเพื่อน ขอโน้ตจากเพื่อนแล้วก็มาอ่านโน้ตสรุปจากเพื่อนแล้วก็มาอ่านอะไรเงี้ย ส่วนผมก็จะเอาเวลาส่วนมากเลยเนี่ย ใช้ไปกับการทำเพลง คือไม่ไปเรียนแล้วก็อยู่บ้านอยู่ที่หอเขียนเพลงทุกวันครับผมทุกวันนี้เขาก็โอเคแล้วครับ เพราะว่าผมส่งเงินให้ทุกเดือน ที่บ้านแฮปปี้ก็ที่บ้านทุกคนแฮปปี้ก็โอเคแล้วครับผมผมเริ่มเข้าวงการครั้งแรกเลยคือเป็นเบื้องหลังครับทำเบื้องหลังเป็นแบ็กสเตจพี่เชื่อไหมเป็นแบ็กสเตจจริงแบ็กสเตจแบบยกของอะครับให้ศิลปินตอนนั้นทำให้มีเยอะมากเลยครับมีงานอินดี้เฟสมี Big Mountain มี S2O ของพี่วูดดี้ใช่ครับผมแต่คือผมไม่ได้ไปเป็นตัวสำคัญอะไรเลยนะผมไปยกของงานจะเริ่มตั้งแต่ประมาณตี 5เลิกตี 2อะไรเงี้ยครับได้ประมาณ 2,000 ตอนนั้นน่ะสำหรับผมอะคือเยอะนะซึ่งงานมันหนักมากผมก็ทำไปได้ปีหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็เก็บเงินแล้วก็ไปซื้อของมาทำเพลงใช่ครับจริงๆต้องเท้าความก่อนว่าผมมายืมเงินคุณป้าผมมา 30,000เพื่อไปซื้อของมาทำเพลงครับแล้วทีนี้ก็ต้องไปทำงานแบ็กสเตจตรงเนี้ยเพื่อใช้คืน ใช่ครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นของการทำเพลงใช่ครับคือเริ่มทำเองก่อนแต่ก่อนนั้นก็คือผมประกวดร้องเพลงมาเยอะแล้วนะประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่ม.5 ครับรายการแรกที่ไปก็คือ The Voice ตอนอายุ18ก็ไม่ติด The Voice ไปกับ The Voice ไม่ติดไป The Star ก็ไม่ติดไป X Factor ก็ไม่ติดไปลาบันดาก็ไม่ติดครับไม่ติดที่ไหนเลยเอาตรงๆก็ท้อนะฮะใช่แล้วก็เคยเจอคำพูดแรงๆมาเหมือนกันจากผู้ใหญ่จากกรรมการคณะกรรมการอะไรเงี้ยครับแล้วผมอายุ18เองครับพี่แล้วเขาก็เขาคอมเมนต์เรื่องการร้องอะไรเงี้ยครับเขาบอกว่าแบบเสียงผมน่ารำคาญตอนนั้นผมก็รู้สึกแย่ไปหลายเดือนเลยไม่กล้าร้องเพลงไปหลายเดือนเลยเพราะว่าแบบมีผู้ใหญ่คนหนึ่งพูดมาอย่างเงี้ยฮะก็เซ็งมันก็เซ็งแต่สุดท้ายก็กลับมาร้องเพลงเสร็จปั๊บก็มาทำเพลงถูกไหมครับทำเพลงเสร็จปั๊บก็เริ่มส่งเดโมแล้วส่งเดโมไปตามค่ายต่างๆครับผมส่งไปทุกค่ายเลยพี่ในประเทศไทยครับไม่มีที่ไหนตอบเลย ไม่มีที่ไหนตอบเลยมีแค่พี่คนเดียวที่ตอบคือพี่ชื่อพี่แต๊บครับพี่แต๊บเป็นพี่ที่พาเข้ามาในวงการครับผมพี่แต๊บเป็นโปรดิวเซอร์ใช่ครับแล้วมารู้จักกับพี่แต๊บพามารู้จักกับ Warner Music Thailand ค่ายที่อยู่ทุกวันนี้ครับก็นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดจนมาถึงทุกวันนี้ก็ใช่ครับสมัยก่อนจะชอบดูคลิปแบบว่าคลิปที่เขาแบบว่าให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับคลิปแบบปลุกอารมณ์อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะพูดฟีลเหมือนว่าถ้าเราอยากได้อะไรสักอย่างเองนะฮะถ้าเราอยากได้อะไรสักอย่างมากๆมากจริงๆอ่ะสักวันมันก็จะเป็นของเราแล้วผมมาเชื่ออย่างนั้นมาตลอดพยายามบอกตัวเองครับว่าเฮ้ยมันต้องเวิร์กสักวันเชื่อว่ามันต้องเวิร์กสักวันอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ไปเรื่อยไม่ได้ไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับจนมาได้อะไรเงี้ยจนมันมีเพลงฮิตก็รู้สึกว่าที่ทำมาทั้งหมดมันก็มีความหมายครับไม่สูญเปล่าถึงจะใช้เวลานานหน่อยแต่ผมก็รู้สึกว่าคุ้มค่าครับน่าจะเป็นเพลงคนไกลครับผมคนไกลใช่ฮะตอนนี้กำลังจะ100 ล้านวิวแล้วครับตอนโอ้โห100 ล้านวิวนี่คือห่างไกลจากความฝันของผมตอนนั้นมากตอนนั้นความฝันของผมที่คุยเล่นๆกับเพื่อนที่มหาลัยนะฮะก็บอกกับเพื่อนว่าเนี่ยอยากมีเพลงล้านวิวอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆก็ขำ นึกออกไหมฮะเวลาแบบว่า ผมว่าบางทีคนทั่วไปอะครับมองมาที่ศิลปินมองมาที่ดาราอย่างเงี้ยครับ
อาจจะมารู้จักเขาตอนที่เขาสำเร็จแล้วประสบความสำเร็จแล้วดังแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วทุกคนในวงการเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าเราโอ้โหเราผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันผ่านคำสบประมาทต่างๆคำดูถูกจากใครอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องเข้มแข็งใช่ครับต้องเข้มแข็งภูมิใจครับแต่ก็ยังรู้สึกว่าได้อีกครับยังคิดว่ามันไปได้อีกอะไรเงี้ยครับผมว่าที่แบบที่เหมือนรับไม่ค่อยไหวตอนแรกคือจำนวนคนที่เข้ามาในชีวิตใช่ครับเหมือนพอจากที่คนไม่ได้สนใจอะไรผมมากครับพอมาวันที่แบบคนมาสนใจเยอะมันก็แปลกนะมันก็แปลกแล้วมันก็บางทีผมก็ไม่ได้สแกนก็จะมีทั้งคนที่หวังดีกับเราแล้วก็มีคนที่ไม่ได้หวังดีกับเราเข้ามาในชีวิตเราอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องสแกนดีๆครับก็มีพลาดบ้างก็มีสแกนพลาดบ้างครับผมแต่ก็หลายๆอย่างนะตอนนั้นก็ตัวผมเองก็ยังไม่ค่อยรู้จักการวางตัวที่แบบว่าเหมาะสมกับการอยู่ในวงการขนาดนั้นเท่าไหร่ผมก็เหมือนเป็นเด็กใหม่อะครับถ้าพูดตามตรงก็หลังจากที่โดนดราม่าไปเนี่ยนะครับผมเคยโดนดราม่าไปเนาะประมาณปี3 ปีที่แล้วครับผมก็ได้มาคุยกับผู้ใหญ่หลายคนเขาก็มาช่วยแนะนำมีพี่บิ๊กที่เจอราดอย่างเงี้ยครับก็เป็นพี่ที่ค่ายนี่แหละครับตอนนั้นที่เกิดเรื่องพี่บิ๊กก็มาบอกแล้วว่าแบบแพทริกเราไม่ใช่เด็กๆแล้วเนาะแล้วก็มีคนติดตามตั้งเยอะตั้งแยะเนาะปรับการวางตัวหน่อยไหมเข้าใจนะแบบเด็กๆที่เพิ่งเข้าวงการมาอะไรเงี้ยพอมีชื่อเสียงแล้วก็อยากจะเขาจะเรียกว่า rock star ครับพี่บิ๊กเขาก็บอกว่าแต่เองไม่ต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเองรู้จักศิลปินน้ำดีไหมศิลปินแบบที่ตั้งใจเล่นดนตรีตั้งใจทำเพื่อสังคมให้ดีขึ้นตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานเราเป็นแบบนี้ก็ได้นะแพทริกเราไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปินในแบบที่คนหนึ่งเขาด่ากันนะครับ พี่บิ๊กบอกนะศิลปินแบบที่ว่าเที่ยวไปเรื่อยมีเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรพวกนี้ฮะพี่บิ๊กบอกว่าแพทริกเราไม่ต้องเป็นสายนั้นก็ได้นะแพทริกมาเป็นศิลปินสายข่าวก็ได้หรือเปล่าหลังจากนั้นผมก็เหมือนคิดได้ครับณวันนั้นน่ะเราก็เอาเรื่องที่พี่บิ๊กสอนมานั่งคิดก็จริงของพี่เขานะทำไมเราไม่เป็นศิลปินที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลังถูกไหมครับพี่เป็นแบบอย่างในด้านการสร้างผลงานการวางตัวที่ดีการกระทำตัวที่ดีอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นก็เลยเปลี่ยนทุกอย่างใหม่ครับผมจากที่เป็นคนเกเรนะผมยอมรับว่าเมื่อก่อนเกเรครับผมทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเรื่องชีวิตเรื่องการวางตัวทุกอย่างเลยหลังจากนั้นก็เปลี่ยนใหม่หมดครับเลิกปาร์ตี้ทุกอย่างเลยเรื่องชู้สาวก็ไม่มีแล้วมาออกกำลังกายกลับมาออกกำลังกายครับสเต็ปแรกแล้วก็ออกกำลังกายเสร็จปั๊บเริ่มรู้สึกดีขึ้นข้างในรู้สึกดีขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้นก็กลับมาซ้อมดนตรีกลับมาเขียนเพลงกลับมาเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับจนมาถึงทุกวันนี้ก็กลายเป็นว่าชีวิตทุกวันนี้ก็คือตื่นมาแล้วก็อ่านหนังสือซ้อมดนตรีอ่านหนังสือซ้อมดนตรีทุกวันครับผมมีผู้ใหญ่หลายๆคนบอกผมว่าเรื่องบางทีเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับมันดีที่สุดแล้วถูกไหมครับ ณตอนนั้นผมก็ไม่เห็นหรอก ว่ามันจะดีได้ยังไงแบบทุกอย่างมันก็แย่หมดเลยอะไรอย่างงี้ถูกไหมฮะแต่พอผ่านมาได้ผมก็เข้าใจครับเข้าใจมากขึ้นว่าชีวิตของเรามันต้องไปอีกเยอะอะคือตอนนั้นผมก็คิดว่าโลกผมแตกแล้วนะคิดว่าแบบมันไม่รู้จะไปต่ออยังไงแล้วแบบจะออกจากวงการแล้วครับพี่ตอนนั้นน่ะผมบอกกับที่บ้านว่าเดี๋ยวไปทำงานต่างประเทศแล้วไม่เอาแล้วอันนี้เรื่องจริงเลยบอกกับคุณปู่คุณย่าเลยครับว่าไม่เอาแล้วจะยอมแล้วจริงๆแต่สุดท้ายก็ไปไม่ได้เพราะว่าอยากอยู่กับครอบครัวครับเพราะคุณย่าร้องไห้ครับ ใช่อันนี้แบบพูดตามตรงเลยก็ณตอนช่วงที่เกิดดราม่าขึ้นใช่ไหมครับก็มันก็ไม่ได้กระทบแค่ผมคนเดียวครับพี่เพราะว่าพูดตามตรงข่าวมันก็ค่อนข้างดังนะครับนะตอนวันนั้นคุณปู่เปิดทีวีมาก็เจอคุณย่าเล่น Facebook ก็เจอนึกออกไหมครับแล้วก็พอ
เขาก็เสียใจทุกคนเสียใจกับเรื่องนี้หมดเป็นระยะเวลานานมากเพราะว่าปีนั้นผมโดนด่าทั้งปีครับผมโดนด่าทั้งปีแล้วก็คุณย่าคุณปู่ก็ต้องมาเห็นคอมเมนต์เห็นอะไรต่างๆตลอดนะครับก็ผมว่ามันก็คงไม่รู้สึกดีมากเท่าไหร่ที่ต้องมาเห็นหลานตัวเองโดนด่าทุกวันมันก็คือโมเมนต์ณตอนนั้นแหละครับที่รู้สึกว่าถ้าคือเราอยู่ด้วยกันมา3 คนตลอดอะครับคุณปู่คุณย่าแล้วก็ผมเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เลิกกันตั้งแต่เด็กมันก็เหลือแค่ผมที่เป็นเสาหลักของบ้านนะครับเพราะคุณปู่คุณย่าไม่ได้ทำงานแล้วก็จะเป็นผมที่ส่งเงินให้คุณปู่คุณย่าตลอดอะไรเงี้ยครับผมจำไม่ได้ว่านั่งคุยกับใครนั่งคุยกับเพื่อนหรือใครสักคนนี่แหละฮะเพื่อนก็ถามนี่แหละแล้วจะไม่อยู่กับคุณปู่คุณย่าหรอแล้วคุณปู่ย่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบว่ะณตอนนั้นก็เลยคิดมันเหมือนมันคลิกในหัวพี่ว่าถ้าโทษนะครับถ้าไม่ใช่กูทำอ่ะมันก็จะไม่มีใครทำแล้วอ่ะมันคือประโยคนี้ที่ผม ตอนนั้นก็คือต่อให้ไม่ไหวก็คือก็ต้องกลับมาให้ได้ครับเพื่อมาสู้เพื่อครอบครัวใช่เพราะคุณปู่คุณย่าก็ไม่ได้ทำงานแล้วมันก็เหลือแค่ผมก็เหมือนไปเจอคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งด้วยฮะเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วผู้ชายทุกคนนะครับจะต้องมีจุดที่สเต็ปอัพขึ้นมาเป็นผู้นำของครอบครัวอะไรเงี้ยฮะซึ่งตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าน่าจะถึงเวลาที่มันต้องเป็นผมแหละที่จะแบบเป็นผู้นำครอบครัวฮะใช่ก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างเลยครับผมพัฒนาตัวเองซ่อมตัวเองทุกอย่างครับคือจะเรียกจนมุมก็ได้ครับจนมุมจริงๆเพราะว่ามันมีแบบว่าไลฟ์โค้ชคนหนึ่งนะเขาพูดเลยนะครับว่าในชีวิตของคนคนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายอะฮะไม่มีใครมาช่วยเรานะมันจะสุดท้ายแล้วมันจะไม่มีใครยื่นมือมาช่วยคุณนะคุณต้องช่วยดึงตัวเองกลับขึ้นมาเองเพราะว่าในชีวิตของเรามันไม่มีใครมาแบบมาประคับประคองมาช่วยคุณอยู่แล้วอะพอผมเจอประโยชน์นั้นผมก็แบบว่ะถ้าผมไม่ทำอะไรผมก็คงตายอยู่แค่เนี้ยแล้วคุณปู่คุณย่าใครจะดูแลอะไรเงี้ยก็เลยต้องลุกกลับขึ้นมาใหม่ครับผมถึงมันจะแบบตอนนั้นผมว่าผมพูดตามตรงผมก็หาจิตแพทย์มาตลอดครับเพราะว่ามีเรื่องของซึมเศร้าผมเป็นซึมเศร้าขั้นรุนแรงอันนี้คือมีใบมีอะไรทุกอย่างเลยคือจริงๆเหมือนเป็นคนที่มีภาวะซึมเศร้ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ไม่เคยไปหาหมอใช่ฮะแล้วพอได้ไปหาก็คือนั่งคุยกันเท้าความไปตั้งแต่เด็กเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันมีเรื่องอะไรบ้างที่มันสะสมมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับผมก็เล่าหมดเลยแต่เด็กก็ตอนเด็กก็เสียใจที่คุณพ่อคุณแม่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาก็บอกว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันกระทบจิตใจเด็กนะตอนนั้นอะไรเงี้ยมันก็มีหลายเรื่องที่เราคุยกันกับคุณหมอแต่พอคุยแล้วก็มันก็ปลดล็อกอะไรหลายอย่างเหมือนคำถามในหัวที่แบบทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนี้ทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้อะไรครับพอคุยกับคุณหมอเขาอธิบายได้ค่อนข้างชัดเจนก็เริ่มดีขึ้นหลังจากนั้นครับแล้วก็เริ่มทานยาด้วยครับตื่นมาเปิดเข้าแอปไหนก็มีคนด่าทุกแอปอะครับ ก็ไม่ง่ายครับไม่ง่ายผมโดนทัวร์ลงตั้งแต่ผมยังไม่ได้อธิบายอะไรเลยครับ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้นเลยใช่ผมโดนด่าตั้งแต่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับผมแต่ก็ครับมันก็ทำประสบการณ์พวกนี้มันก็อาจจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นผมคิดว่าครับผมร้องไห้ทุกวันครับใช่อยากจะบอกว่ารอเล่นแต่ว่าดันเป็นเรื่องจริง ครับผมไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะครับเรื่องนี้คือแบบไม่กล้าเล่าให้ใครฟังจริงคือหลายครั้งครับที่คิดจะขึ้นไปที่ขึ้นไปแล้วด้วยซ้ำ ขึ้นไปดาดฟ้าคอนโดแล้วอะไรเงี้ยครับก็จะไปแล้วจริงๆแบบยืนอยู่ตรงขอบตึกแล้วครับแบบว่าถ้าลมพัดนิดเดียวแล้วก็ไปแล้วครับตอนนั้นคือผมโอนเงินทั้งหมดอะครับให้ที่บ้านหมดแล้วด้วยแล้วก็เขียนสั่งลาอะไรไว้ส่งไปให้เพื่อนในไลน์ทุกคนทีมพี่ๆอะไรเงี้ยครับ
ขียนขอบคุณพี่ๆนะครับทุกคนแต่ว่าผมแบบผมคงต้องไปแล้วอะไรเงี้ยไม่ไหวแล้วครับแล้วตอนนั้นก็คิดจะไปแล้วจริงๆแต่ทีนี้สุดท้ายผมก็ไม่ได้โดดครับเพราะว่าเหมือนมันมีภาพแบบเข้ามาในหัวครับพี่เหมือนเห็นอนาคตอะเหมือนแบบเห็นภาพครอบครัวของตัวเองอะไรเงี้ยเห็นภรรยาตัวเองเห็นลูกเห็นอะไรเงี้ยครับคือมันก็เป็นความฝันของผมอยากมีครอบครัวอยากมีอะไรเงี้ยครับเหมือนมันแบบเข้ามาในหัว แล้วก็คิดได้ครับว่าถ้าจบชีวิตตัวเองวันนี้เลยอะ่ะมันก็จะไม่ได้เห็นภาพเหล่านี้อะดิก็เลยถอย เพราะว่าอยากให้ภาพตรงนั้นมันเป็นเรื่องจริงอะครับอยากให้มันเกิดขึ้นจริงอยากมีโมเมนต์ที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกอะไรเงี้ยครับเป้าหมายหลักของผมเลยคือการทำอัลบั้มชุดแรกครับใช่อัลบั้มชุดแรกตัวเต็มของพระเดชอนันดาอันนี้คือเป้าหมายสำคัญที่สุดเลยอยากทำให้เสร็จแล้วก็อยากปล่อยภายในต้นปีหน้าครับใช่เล็งไว้ประมาณ15ถึง20กว่าเพลงครับผมแอบเขียนเพลงไว้เยอะเลยครับแล้วก็รู้สึกผิดที่ไม่ได้ปล่อยเพลงมานานก็อยากจะปล่อยออกมาเยอะๆให้ทุกคนได้ฟังกันครับผมเขียนเองหมดเลยครับผม ใช่ฮะตั้งใจแบบว่าอยากเราก็อยากตอบแทนแฟนเพลงที่เขาติดตามมาครับพี่คือแม้แต่ในช่วงที่ผมหายไปก็ยังมีแฟนเพลงที่รอคอยเสมอเราก็รู้สึกขอบคุณตรงนี้ครับ แล้วก็อยากให้เขารู้ด้วยว่าเขาสัมพันธ์กับผมนะแฟนเพลงทุกคนนะครับก็อยากจะมอบสิ่งนี้ให้เหมือนเป็นของขวัญอัลบั้มแรกแล้วก็เพลงเยอะๆเลยได้ฟังกันเยอะๆเลยครับผมเหมือนเป็นของขวัญจากผมเองครับมันมาจากชีวิตผมหมดเลยครับพี่ถ้าพี่ไปฟังเพลงผมตั้งแต่แรกอะครับมันคือเรื่องราวชีวิตผมหมดเลย ใช่ครับเป็นคนที่เอาเรื่องจริงของตัวเองมาเขียนหมดเลยครับผมสมมุติอย่างเพลง Lavender เนี่ยครับก็เอาเรื่องตอนที่เลิกกับแฟนเก่ามาเขียนครับ ใช่ทุกเพลงก็จะเป็นอย่างนั้นค่อนข้างจะรีเลทกับเรื่องความรักของผมซะส่วนมากใช่ครับจริงๆผมเริ่มชอบการเขียนเพลงเพราะว่ามันเหมือนได้เขียนไดอารี่อะครับผมเอนจอยกับตรงนี้มาตลอดครับผมดวงใจถ้าจำไม่ผิดน่าจะเขียนมานานแล้วครับเพลงนี้เขียนมาเป็นปีแล้วครับแต่ก็เหมือนปรับดนตรีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเหมือนยังไม่ลงตัวจนมาเพิ่งปีนี้ครับเพิ่งมาลงตัวปรับแก้ดนตรีจนมันได้ผมว่ามันใหม่ครับใหม่จากสไตล์พระเทพอนันดาเดิมๆในแบบเก่าอะไรเงี้ยครับเพลงนี้เป็นเพลงแนวไฮเปอร์ป๊อปผสม EDM ผสมแทร็ปอะไรเงี้ยครับเหมือนช่วงนั้นน่าจะเริ่มมาสนใจเรื่องดีเจอะครับสนใจดนตรี EDM ก็เลยเอาเอลิเมนต์บางอย่างของ EDM ของดนตรี EDM อะครับมาผสมกับเพลงในเพลงดวงใจใช่ครับผมจะเป็นเสียงแรกเลยที่ได้ยินในตอนแรกมันจะเป็นเสียงแบบเขาจะเรียกว่า vocal sample ครับคือเป็นเสียงร้องของมนุษย์เนี่ยแหละครับแต่เอามาเข้ากระบวนการ process ดัดเสียงให้มันแบบสูงขึ้นแล้วก็ทำให้เสียงมัน low quality เพื่อให้มันได้ฟีลแบบว่าได้ฟีลความ EDM อะครับได้ฟีลฮิปฮอปอะไรเงี้ยใช่ผมก็ชอบมากเลยครับผมว่ามันใหม่สำหรับผมเองแล้วก็น่าจะใหม่สำหรับคนที่ได้ฟังเพลงนี้ด้วยครับผมพูดถึงความสัมพันธ์ท็อกซิกที่ผมเคยอยู่ครับใช่ซึ่งมันเป็นการท็อกซิกที่มาจากทั้งสองคนทีนี้ผมให้ผู้หญิงให้พี่เบลครับพี่เบลมาร้องพี่เบล The Voice มาช่วยร้องท่อนฮุกตอนแรกผมเขียนท่อนฮุกขึ้นมาก่อนแล้วทีเนี้ยผมก็ค่อยมาเขียนท่อนแรปของผมคือผมอะอยากได้ผู้หญิงมาร้องท่อนฮุกเ
พื่อที่จะได้มามาหยอกล้อกับท่อนผู้ชายอย่างเงี้ยครับมันเป็นมีการร้องโต้ตอบกันอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยได้พี่เบลมาร้องแล้วผมก็แรปสลับกันอย่างนี้พี่เบลก็จะร้องในมุมของผู้หญิงความรู้สึกของผู้หญิงนะครับส่วนผมก็จะร้องในความรู้สึกของผู้ชายในส่วนผู้หญิงเขาก็จะพูดถึงเรื่องความเจ็บช้ำน้ำใจที่เขาต้องพบเจอกับผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ยฮะแต่คือเขาก็ไปไหนไม่ได้เพราะว่าเขาก็ยังรักผู้ชายคนเนี้ยต่อให้เขาจะไม่ดีแต่ก็ยังรักเพราะว่าเขาคือดวงใจก็คือคนที่เขารักอะครับผมก็พูดในฝั่งของผู้ชายว่าก็รักเขาเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นเหมือนเป็นฟีลแบบความสัมพันธ์ที่แบบดึงกันไปดึงกันมามันก็ท็อกซิกแต่มันก็เหมือนไปจากกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนจะเป็นมวลความแบบติดอยู่ในลูปอะไรสักอย่างใช่ครับแยกจากกันไม่ได้ครับผมวันที่พี่เบลมาอัดร้องครับพี่เบลก็มาที่นี่แหละครับก็วันนั้นผมคุมร้องเองคุมโปรดิวเองวันนั้นผมก็มีคิดมาอยู่แล้วว่าจะให้พี่เบลร้องไงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วพี่เบลเขาก็ถามว่าแล้วพี่ร้องแบบอย่างนี้ไม่ได้หรอผมก็แบบผมขอแบบนี้แล้วกัน ใช่ผมขอแบบผมแล้วกันครับอะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดมาหมดแล้วครับใช่พี่เบลเขาก็น่ารักเขาก็โอเคได้คือผมไม่รู้จักพี่เบลมาก่อนเลยเพราะว่าไม่ดูรายการ The Voice ของปีนั้นนะครับแต่พอได้ฟังเสียงเขาเราก็แบบเฮ้ยเสียงเขามีเอกลักษณ์มากเลยอะฮะก็เลยให้ทีมงานแบบว่าช่วยติดต่อหาพี่เบลให้หน่อยเราจะได้มาทำเพลงนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็แบบพอมาทำแล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมแบบคาดหวังไว้จริงๆเหมือนเรามีเสียงในหัวแล้วครับว่าเสียงผู้หญิงต้องเป็นประมาณนี้แล้วคือพอได้พี่เบลมาทำมันก็เป็นอย่างที่เราแบบหวังไว้จริงๆแล้วก็ทุกอย่างก็ออกมาแบบในแบบที่ผมแฮปปี้มากๆครับผมหลักๆมันจะมีความฮิปฮอปก็ต้องมีกลองก่อนแล้วครับกลองจะต้องเป็นกลองทรัปละคิดก็จะแน่นๆกลองก็จะคมสแนร์จะคมหน่อยแล้วก็จะมีเรื่องของการหยุดจังหวะต่างๆให้มันเพิ่มความสนุกสนานอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการผสมผมจะชอบช่วงนี้ผมจะอินกับเปียโนครับก็เลยใส่เปียโนเข้าไปด้วย ก็คือผสมหลายอย่างเลยฮะแล้วก็มีกีตาร์ด้วยอะไรเงี้ยครับคือผสมผสานหลายอย่างครับผมเป็นโปรเจกต์ที่เหมือนผมแบบทำเพื่อความสนุกอะครับอยากสนุกกับการทำเพลงนี้ฮะใช่ก็เลยใส่ทุกอย่างที่เรารู้สึกว่ามันสนุกมีผมด้วยแล้วก็มีอาร์ตไดด้วยครับมีทาง Creative Director ที่ช่วยกันคิดเป็นเพื่อนผมเองครับผมแล้วก็ผู้กำกับก็เป็นเพื่อนผมเหมือนกันก็ช่วยกันdevelop ธีมนี้ขึ้นมาคือช่วงหลังๆเนี่ยครับผมจะอินกับพวก AI เนอะอินกับพวก AI อินกับพวกแบบหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์อะไรพวกนี้ครับก็เลยนำตรงนี้มาเป็นธีมผสมกับสถาปัตยกรรมในแบบที่ผมชอบสถาปัตยกรรมแบบบูทาลิซึมครับบูทาลิซึมก็คือจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบปูนเปลือยซะส่วนมากไม่มีการปิดผิวหนังไม่มีการทาสีอะไรเงี้ยครับคือปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแล้วก็มาผสมกับธรรมชาติใช่มีทั้ง AI สถาปัตยกรรมปูนเปลือยแล้วก็ธรรมชาติผสมอยู่ด้วยกันเลยก็คือเป็นสิ่งที่ผมชอบทั้งหมดเลยครับใช่ถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้เห็นคือเหมือนแบบได้เป็นตัวเองแบบ100%เลยครับใน MV ผมจะเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่พยายามจะนำพาพืชพันธุ์ต้นไม้นะครับกลับมาในยุคที่โลกมันแตกสลายไปแล้วใช่คือเหมือนพีเรียดในซีรีส์ทั้งหมดเนี่ยครับมันคือเป็นโลกอนาคตที่โลกมันแตกสลายไปแล้วไม่มีเรียกว่าอะไรครับไม่มีcivilization แล้วไม่มีมนุษย์มวลมนุษย์แล้วอะไรเงี้ยครับก็จะเหลือแค่ผมที่แบบพยายามที่จะนำพามวลมนุษยชาติกลับมานำพาต้นไม้พืชพันธุ์ที่ตายไปแล้วหลายปีนะครับกลับมาอีกครั้งธีมจริงๆธีมทั้งหมดนี้ก็ญี่ปุ่นก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งด้วย
ของผมของอัลบั้มเนี้ยครับเพราะผมชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กๆแล้วเวลาเรานึกถึงญี่ปุ่นเราก็นึกถึงความสงบความเซนอะไรบางอย่างครับก็เลยนำตัวอักษรญี่ปุ่นมานำชื่อญี่ปุ่นมาด้วย เพื่อใช้ในการถ่ายทอดในอีกอารมณ์หนึ่งด้วยใช่ครับก็สำหรับเพลงดวงใจชื่อญี่ปุ่นก็คือชื่อโดกุครับผมโดกุแปลว่ายาพิษซึ่งผมมาเปรียบเสมือนความรักเนี่ยครับบางทีมันก็เหมือนยาพิษเพราะว่ามันท็อกซิกไงถูกไหมฮะใช่ครับผมก็เลยเป็นที่มาของชื่อญี่ปุ่นอยากจะบอกตัวเองว่าให้เชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดไว้ครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เพิ่งได้มารู้จักกับพระเจ้าครับผมได้มาศึกษาเรื่องศาสนาคริสต์ได้คุยกับพี่บอย วศิรพงศ์ที่เป็นชาวคริสต์เหมือนกันนะครับพี่บอยเขาก็บอกว่าไม่ว่าจะเกิดขึ้นนะครับก็ขอให้เชื่อในพระเจ้าขอเชื่อในสิ่งที่ท่านได้วางไว้ให้เพราะมันคือสิ่งที่ดีสุดแล้วครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตสบายๆพระเดชนันดานะครับก็อยากจะฝากซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับผมชื่อว่าเพลงดวงใจนะครับหรือว่าโดกุนั่นเองนะฮะก็เป็นซิงเกิลที่ผมตั้งใจทำอะไรใหม่ๆนะครับมีเอลิเมนต์ของไฮเปอร์ป๊อปกับ EDM มาผสมกับฮิปฮอปนะครับผมก็ลองฟังกันได้นะครับแล้วก็ฝากพี่เบลด้วยนะครับผมเป็นเพลงแรกของพี่เบลเลยนะครับก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยนะครับเพลงดวงใจครับผมฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับตั้งแต่วันที่14ครับผมแล้วก็ MV ก็สามารถดูได้ที่ช่องทาง YouTube พระเดชนันดานะครับแล้วก็ติดตามผมกับพี่เบลได้ทาง IG แล้วก็ทุกช่องทางเลยครับผม